เมื่อ4 วันก่อนนะครับ วันที่16ที่ช่องโอกาลุโตะคุงคือช่องโอกาลุโตะคุงเป็นช่องหนึ่งใน YouTube นะครับผมไม่ชัวร์ว่าปกติเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้าง เพราะว่าเคยเข้าไปดูแบบว่าครั้ง2 ครั้ง ยอดซับตอนนี้เขา149,000 ใช่ไหม เขาลงคลิป ชื่อคลิปว่าข่าวปลดหลุมดำโลกโซเชียลซึ่ง4 วันผ่านมา ตอนนี้มียอดวิวอยู่240,000กับ 4,000 แล้วก็63 วิว Holy นะครับผมตอนนี้นะผมเปิดดูเลย เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มีคนพูดถึงกันเยอะ เข้าใจว่าเป็นช่องคล้ายๆจานเละใช่ไหมมีคนพิมพ์มาผมก็ไม่ชัวร์นะผมเคยดูคอนเทนต์หนึ่งของคุณโอคารุโตะคุงคือตอนที่ออกมาเปิดเรื่องหมอบีจำได้ไหมอันนี้เป็นช่องนี้แหละแล้วก็โอคารุโตะคุงก็จะทำคอนเทนต์เปิดพวกผู้วิเศษจำนวนมากทำแบบว่า deep study อะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆเผยว่าทำอะไรยังไงบ้างอันนี้คือที่ผ่านมาซึ่งในคลิปเนี่ยความยาว1 ชั่วโมง48 นาที44 วิตอนแรกผมก็เปิดฟังเข้าใจว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะเป็นช่วงเรียกว่า introduction ก็คืออธิบายถึงคนที่ไม่รู้จักไม่เคยดูเพจข่าวปลดหรือว่าคอนเทนต์ของเพจข่าวปลดว่าโอเคเพจข่าวปลดมีที่มาที่ไปยังไงทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็ช่วงที่2ก็จะพูดถึงเรื่องว่ารายได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ช่วงที่3ก็จะเริ่มเข้าเรื่องแล้วว่าโอเคในเพจข่าวปลดเนี่ยมันมีคอนเทนต์อะไรบ้างที่เขามองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ดีก็หยิบยกมา1 2 3 4ดูเสร็จผมก็รอทางฝั่งข่าวปลดเขารีแอคว่าโอเคเขาจะมาเอามาอธิบายไหมว่าไอเรื่องเนื้อหาในของช่องโอคารุโตะคุงเนี่ยที่เขาพูดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเพจข่าวปลดเขาก็ออกมาตอบโต้นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าให้ผมสรุปเลยนะว่าในคลิปของที่โอคารุโตะคุงออกมาพูดเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกก็คือเรื่องเงินที่ได้รับจากการทำรายการปลดทอล์กเนี่ยพวกโดเนทอะไรพวกเนี้ยไม่มีการออกมาแจกแจงอันนี้เอาไปทำอะไรหมดเป็นเรื่องแรกเรื่องที่2เป็นเรื่องของน้องริวเกมเมอร์เรื่องที่3เป็นเรื่องของคนชื่อว่าวินซี่ใช่ไหมแล้วก็เรื่องที่4ผมไม่ชัวร์ว่าชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าในคลิปเขามีพูดชื่อไหมแต่ว่าเป็นแอคหนึ่งใน Twitter ที่เขามีความชื่นชอบทางด้านเขาเรียกว่าอะไรhumiliation หรือว่าการโดนอับอายอะไรอย่างเงี้ยเหรอเขาเลยมารับจ้างให้คนอื่นมาประจานเขาให้เขาอับอายอะไรแบบนี้คนที่5ชื่อว่าวานส่วนคนที่6ชื่อว่าโต้แล้วก็คนที่7เรื่องที่7แล้วกันใช้คำว่าเรื่องที่7จะเป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าเราจำกันได้หรือเปล่าปีที่แล้วเหรอที่มันจะมีข่าวว่ามีเด็กคนหนึ่งไปแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วโดนจับได้เราก็เลยแบบไม่รู้จะทำไงก็กระโดดลงมาแล้วก็เสียชีวิตหนีความผิดส่วนอันสุดท้ายที่เขาพูดถึงก็คือเป็นคลิปเสียงระหว่างคน2 คนนะครับคุยกันนะคนนึงบอกว่าเนี่ยไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วอยากฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็พูดน้ำเสียงแบบเรียบๆประมาณว่าไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเท่าไหร่ประมาณว่าถ้าพี่ไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยก่อนที่พี่จะลงมือทำอะไรเนี่ยพี่มาเลี้ยงข้าวผมได้ไหมหรือพี่โอนเงินมาให้ผมได้ไหมเขาก็นำเสนอในมุมที่ว่ามันไม่มีความเห็นใจในเพื่อนมนุษย์เลยอะไรแบบนี้เหรอคนนึงเขากำลังแบบคิดจะฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้อันนี้ผมอธิบายถึงเนื้อหาในคลิปของโอคารุโตะคุงนะซึ่งอย่างที่บอกมันยาวเพราะฉะนั้นผมก็จะสรุปมาให้ทีนี้ผมพูดตรงๆนะอันนี้พูดตรงๆนะผมพยายามยึดหลักเรื่องของการที่โอเคเราจะฟังความสองข้างเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรหรือผมไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ออกมารีแอคเพราะผมมองว่าโอเคผมอยากรู้ว่าในมุมของฝั่งข่าวปลดเนี่ยเขามีมุมมองไงบ้างซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่ตามเนี่ยข่าวปลดเนี่ยเหมือนตอนนี้เขาออนทัวร์ไปที่ภาคเหนือใช่ไหมผมไม่รู้เขากลับมายังแล้วก็ตอนที่คลิปนี้ออกมาเนี่ยวันที่16เนี่ยตอนกลางคืนผมเข้าใจว่าเขาก็เปิดไลฟ์เลยแล้วไลฟ์ยาวตั้งแต่6 โมงเย็นถึงประมาณตี 4แต่ผมไม่ได้ดูตั้งแต่6 โมงเย็นผมดูตอนเที่ยงคืนผมจำไม่ได้ว่าวันนั้นทำอะไรแต่ว่าจำได้ว่าเริ่มดูตอนเที่ยงคืนแล้วก็ดูยาวยันตี 4ซึ่งผมโชคดีตรงที่ไอ้6 ชั่วโมงแรกอะแม่งไร้สาระสัสๆคือ
คือมันแบบว่ามันแทบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าไอตอนเที่ยงคืนอ่ะเขาเริ่มพูดถึงเรื่องแรกพอดีก็คือเรื่องของน้องริวเกมเมอร์แล้วไปจบตี 4ก็คือพูดไล่มาเลยน้องริวเกมเมอร์วินซี่แล้วก็แอคเคาท์Twitter แล้วก็คนชื่อวานคนชื่อโต้แล้วก็ไอที่กระโดดลงมาจากห้างแล้วเสียชีวิตกับบทสนทนาของคนที่จะฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราพูดถึงว่าในคลิปของโอคารุโตะคุงมีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาพูดของทางฝั่งว่าในไล กด ฟ์ ตอบโต้ยังไง ประมาณ10 ชั่วโมงของข่าวปลดเขาตอบโต้ยังไง ก็คือในมุมของฝั่งข่าวปลดเนี่ยเขาบอกว่าก็เคสของน้องริวเกมเมอร์เนี่ยมันเป็นการหลอกกันคือฝั่งข่าวปลดเนี่ยแล้วเขามีแชทหลักฐานด้วยนะเขามีแชทหลักฐานว่าฝั่งข่าวปลดเนี่ยพยายามไปหลอกทางฝั่งของน้องริวเกมเมอร์ว่าเนี่ยรู้ว่าแอดมินข่าวปลดอยู่ตรงไหนแล้วก็มีการเปิดแชทให้ดูว่าฝั่งของน้องริวเกมเมอร์เนี่ยเขาอยากจะไปทำร้ายร่างกายของฝั่งแอดมินข่าวปลดแอดมินข่าวปลดเขาก็เลยวางแผนปั่นกลับอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาก็ทิ้งท้ายว่าแต่ตอนสุดท้ายก็มีการเฉลยแล้วก็พูดคุยกันนะครับอันนี้คือเคสของน้องริวเกมเมอร์ย้ำว่านี่คือสิ่งที่ข่าวปลดเขาให้ข้อมูลอธิบายนะอันนี้ผมไม่ได้จะบอกว่าผมคิดยังไงหรือว่ามันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงยังไงก็คือเราฟังหูไว้หูทั้งสองข้างส่วนในกรณีของน้องวินซี่เนี่ยก็คือเพราะว่าน้องวินซี่เนี่ยเขาไปสร้างแอคเคาท์ปลอมแล้วก็ไปก่อกวนผู้หญิงคนนู้นคนนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเรียกน้องวินซี่มาให้แบบว่าพูดถึงแบบการกระทำที่เกิดขึ้นว่าแบบมึงสำนึกผิดบ้างไหมมึงไปทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยสั่งสอนเด็กสั่งให้แบบว่าขอโทษทำคลิปขอโทษเป็นมีมล้อเลียนเราอาจจะเคยเห็นคลิปพาโรดี้ที่แบบทำพนมมือแล้วก็แบบขอโทษครับพี่จะไม่ทำอีกแล้วครับพี่เสียงแบบเนี้ยอันนี้มันเป็นมีมก็คือพาโรดี้ส่วนอันที่3ที่เป็นแอคล็อกของ Twitter ก็คือข่าวปลดเขาก็บอกว่าอันนั้นมันเป็นแอคล็อกที่เขาทำอยู่แล้วคือเจ้าตัวเขาอยากจะโดนhumiliate เจ้าตัวเขาอยากจะโดนทำให้อับอายอยู่แล้วมันเป็นปัญหาได้ยังไงส่วนคนที่4ก็คือชื่อวานมั้งวานเนี่ยเขาบอกว่าไอคนเนี้ยมันเป็นสแกมเมอร์มาก่อนแต่ว่าที่เขาเอามาทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไปจับได้ว่ามันเป็นสแกมเมอร์นะคืออดีตมันเคยเป็นสแกมเมอร์แล้วเหมือนตอนที่ไปเจอคือมันหนีออกจากบ้านมั้งเขาก็เลยจับเอามาทำคอนเทนต์แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยยอมรับว่าทำฮิวแมนซูจริงส่วนคนต่อมาชื่อโต้นะครับโต้ก็เท่าที่ผมดูน่าเป็นเด็กอายุยังไม่เยอะโต้เท่าที่เข้าใจเป็น FC ของมารีแล้วมันมีช่วงที่มารีกับข่าวปลดมีปัญหากันใช่ปะทะเลาะกันแล้วโต้เข้ามาในDiscord เองใช่ไหมเข้ามาแล้วก็มากลางมาทำตัวแบบว่าพูดเสียงอะไรอย่างเงี้ยแหละหยาบคายเหมือนมาถึงที่แล้วคุยไปคุยมาก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดยังไงก็บอกโต้ว่าโต้มึงทำงั้นดิมึงทำงี้ดิให้เงินโต้ได้ไป 2,000โต้ก็เลยแบบเชี่ยได้เงินมาอีกรอบอะไรอย่างงี้อันนี้คือที่ฝั่งข่าวปลดเขาอธิบายส่วนไออันที่บอกว่ามีคนกระโดดตึกลงมาแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่าไปถ่ายใต้กระโปรงก็คืออันนั้นผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าเขาอธิบายอยู่ว่าอันนั้นปั่นคือมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเพจข่าวปลดหรือมันแบบอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ชัวร์แต่คือเขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่มันปั่นแล้วในคลิปมีอธิบายอยู่มั้งว่าหลักฐานคืออะไรส่วนอันสุดท้ายที่แบบว่าเพจข่าวปลดก็บอกว่าคลิปเสียงที่ของคุณโอคารุโตะคุงเอามาเปิดที่มันเป็นคน2คนคุยกันเรื่องจะฆ่าตัวตายมาเป็นเพื่อนกันแล้วมาโลเพคนหนึ่งก็คือเบสแอดมินข่าวปลดอีกคนชื่อกุนเชียงก็คือรู้จักกันอยู่แล้วอยู่ในห้องเหมือนอยู่ในห้อง Discord นั่งเล่นเกมแล้วเบื่อก็แบบคุยกันเชี่ยกูอยากฆ่าตัวตายแล้วแบบเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายมึงโอนเงินมาให้กูก่อนอะไรเงี้ยมึงอารมณ์เพื่อนคุยกันก็คือปั่นแต่ว่าในมุมของเพจข่าวปลดเขาบอกว่าทางฝั่งโอคารุโตะเอามาเต้าข่าวประมาณว่าแบบเฮ้ยอันนี้มึงแบบว่าเป็นคลิปลับเอามาเปิดในที่สาธารณะซึ่งมันไม่ใช่นี่คือที่เขาบอกนะแล้วก็เมื่อกี้ผมข้ามอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าเอาเงินโดเนทไปทำอะไรทำไมไม่แจกแจงที่โอคารุโตะบอกรายได้ก็เยอะนะแบบหลายแสนปีนึงอาจจะเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่แจกแจงคือในมุมของข่าวปลดเขาบอกว่าทำไมต้องแจกแจงก็มันก็เงินโดเนทมันก็เหมือนสตรีมเมอร์เหมือนช่องเรามีคนโดเนทมามันก็ไม่ได้ต้องแจกแจงหรือแบบคนมันทำงานมาได้เงินมันก็ไม่ต้องแจกแจงใช่อันนั้นเป็นมุมที่เขาอธิบายโอเคอันนี้สรุปทั้ง2ฝั่งและฝั่งโอคารุโตะกับฝั่งของข่าวปลดและทีนี้เป็นความคิดเห็นของพี่บวงกันโห
คืออันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมใช้หลักการเดิมผมพยายามที่จะไม่เอาอารมณ์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็พยายามอยู่ตรงกลางสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคกับการกระทำหลายๆอย่างของทางฝั่งข่าวปลดหลักๆเลยคือการปั่น ผมมองว่าการปั่นเนี่ยผมเข้าใจนะว่า อันนี้ผมย้ำก่อนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและผมอาจจะพูดหลายมุมหลายประเด็นไม่อยากให้ฟังแค่ท่อนเดียว แต่ว่าเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดคือเรื่องของการปั่นที่ผมไม่โอเค คือผมเข้าใจนะว่ากรณีของน้องริวเกมเมอร์เนี่ยทางฝั่งของข่าวปลดเนี่ยเขามองว่าทางฝั่งน้องริวเกมเมอร์เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเริ่มก่อนใช่ไหมเขาก็เลยปั่นกลับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าพูดกันแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆเลยคือสังคมเราในปัจจุบันน่ะเฟกนิวแม่งก็เยอะมากอยู่แล้วอะคือเวลาเราเสพข่าวในปัจจุบันทั่วไปแม่งแค่จะมาคัดว่าอันไหนแม่งข่าวจริงข่าวปลอมแม่งก็ยากอยู่แล้ว กับการที่มันมีคนที่พยายามที่จะแบบปั่นโดยการสร้างเรื่องที่มันไม่จริงขึ้นมาสร้างการหลอกขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งทำให้มันยากขึ้นไปอีกกับการที่เราจะแยกว่าเฮ้ย เรื่องไหนมันเรื่องจริงเรื่องไหนมันไม่จริงวะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้จะต่อว่าทางฝั่งของเพจข่าวปลดอย่างเดียวนะคือผมว่าอันเนี้ยมันก็คือสิ่งที่คุณโอคารุโตะทำด้วยนึกออกปะคือคุณโอคารุโตะอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะปั่นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ในคลิปอ่ะมันมีเรื่องราวที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงอยู่เยอะนึกออกใช่ปะอย่างไอ้เรื่องสุดท้ายเลยที่แบบคน2คนคุยกันแบบเขาคุยเล่นใน Discord แต่ว่าคุณโอคารุโตะเอามาปั่นเรื่องราวว่ามันเป็นเรื่องประมาณนี้เลยแบบเนี้ยหรือว่าตอนแรกสุดที่พูดว่าทำไมไม่เปิดบัญชีผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีด้วยซ้ำก็คือเขาพยายามแบบเปลี่ยนเรื่องให้คนฟังอ่ะมันมีมุมมองนึงอ่ะนึกออกว่ามันเป็นการบิ้วอ่ะผมมองว่าอันเนี้ยมันแย่ทั้งสองฝั่งเพราะว่าแม่งเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะคือถ้าสมมุติว่าคนแม่งเจอเด็กเลี้ยงแกะบ่อยๆอ่ะเวลาหมาป่ามาจริงๆอ่ะคนมันก็จะไม่ฟังไงนึกออกปะเวลามันมีปัญหาจริงๆคนมันก็จะไม่ฟังอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่โอเคเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการทำ Human Zoo ซึ่งผมพูดตามตรงว่าสำหรับข่าวปลดมันค่อนข้างเบานะสิ่งที่เขาทำ มันเป็นสิ่งที่เขาเล่นกันอยู่แล้วอย่างนี้ในวงเล็กๆของเขาแต่ว่าที่ผมไม่โอเคก็คือชุดความคิดที่ว่าการทำ Human Zoo มันยังโอเคในขอบเขตของเขาเพราะว่าบางครั้งอ่ะมันเลยเถิดโดยที่เราไม่รู้ตัวถ้าสมมุติว่าเรามีชุดความคิดที่ว่าเฮ้ยก็ตอนนี้เราอยู่ในขอบเขตที่มันไม่รุนแรงอ่ะเราทำได้ปัญหาคือเวลาเราทำอะไรพวกเนี้ยคนมันจะ desensitize เว้ยพอคนมัน desensitize มันหมายความว่ามันต้องทำแรงขึ้นเรื่อยๆว่าอย่างที่แรงสุดในข่าวปลดซึ่งผมว่ามันใกล้แล้วมันใกล้จะเลยเขตแล้วก็คือที่ให้น้องโต้ไปเลียขอบโถส้วมแล้วก็ให้เงินแล้วเขาก็บอกว่านี่ให้เงินมันก็จบสำหรับผมอ่ะมันเป็นการกระทำที่ผมว่ามันไม่โอเคอันนี้ผมพูดตรงๆผมว่ามันไม่จบตรงนั้นถ้าสมมุติว่าคนในคอมมูมัน desensitize แล้วถ้าสมมุติว่ามันเลยเถิดไปล่ะใครรับผิดชอบในอนาคตอันนี้ผมใช้คำว่าถ้านะผมถึงได้บอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเคในอนาคตแล้วก็อย่างที่3ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยผมอยากจะพูดในมุมของคนที่คุณก็รู้ว่าผมเคยไปเวทีข่าวปลดมาก่อนผมชื่นชมในตัวน้องเบสผมพูดตามตรงนะผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่าไอ้ช่วงแรกๆที่ผมไม่รู้มันเป็นช่วงแรกๆหรือช่วงกลางๆสำหรับเขาแต่สำหรับผมมันเป็นช่วงแรกๆที่ผมเพิ่งรู้จักข่าวปลดจริงๆจังๆผมเคยเห็นในเพจแบบผ่านๆใน Facebook แต่ว่าก็ไม่เคยคุยด้วยไม่เคยแบบว่าไปรู้จักว่ามีใครบ้างแต่ว่าไอ้ช่วงที่ดีเบตกันเรื่อง LGBTQ อยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อช่วงนั้นเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ปฏิเสธเลยนะว่ามันมีการพูดคุยจิกกัดมันมีการพูดคุยแซะกันจากทุกฝ่ายรวมทั้งผมด้วยทั้งข่าวปลดด้วยทั้งฝั่งของพี่ LGBT ที่มาร่วมพูดคุยด้วยแต่ผมว่าแม่งอย่างน้อยๆมันเป็นการพูดคุยที่มันมีความพยายามที่จะตั้งกรอบเว้ยว่าเราคุยกันในกรอบนี้นะมันมีความพยายามที่จะแลกเปลี่ยนถึงแม่งจะแลกเปลี่ยนแบบจูนกันไม่ติดนึกออกปะผมคิดว่าเนี้ยเบสก็น่าจะบอกได้ว่าผมพูดจริงคือผมเคยชื่นชมเบสไปแบบอาจจะในข้อความส่วนตัวผมจำไม่ได้หรือผมพูดไปตรงๆแบบว่าตอนในไลฟ์ว่าผมว่าสิ่งที่เบสทำแม่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากนะถือว่าเป็นคนมีความสามารถคนนึงคือถ้าใช้ความสามารถนี้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วมันทำเงินได้ด้วยมันดีต่อเราด้วยมันก็ดีกับทุกฝ่ายอันนี้ในมุมผม
ประมาณนี้คร่าวโอเคๆพี่บิ๊กว่าไงในมุมผมเนี่ยผมก็รู้จักโอคารุโตะคุงเป็นเหมือนผู้ชมคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ตามเยอะนะก็เห็นปรากฏการณ์อลังการงานสร้างออกคลิปมาวันเดียวคนดูเป็นแสนคอมเมนต์ 5,000 โดเนทเงินกันถล่มทลายมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจว่าไอ้เชี่ยปกติคลิปเขาไม่ระเบิดอย่างนี้นะแต่พอทำเรื่องข่าวปลดเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหาข้างในด้วยที่อาจจะนำเสนอแบบโอ้โหแม่งดาร์กมากเลยคนมันก็อาจจะมีอารมณ์ร่วมส่วนหนึ่งแต่พอปลดออกมาแถลงเนี่ยก็เห็นได้ว่ามีข้อมูลบางส่วนไม่ถูกต้องคุณโอคารุโตะคุงอาจจะไปรีเสิร์ชมาแล้วอาจจะยังไม่ได้แบบว่าตรวจเช็คให้ดีพอคือต้องยอมรับว่ากลุ่มปลดแบบสไตล์เขาแบบนี้แล้วเขามีลูกเล่นเยอะมากการที่คุณจะไปเล่นเขาหมดหรือว่าเอาทุกอย่างมาเนี่ยมันก็ต้องทำกันบ้านลึกในระดับหนึ่งก็เห็นความผิดพลาดของเนื้อหาอยู่พอสมควรซึ่งก็เป็นหน้าที่ของคุณโอคารุโตะคุงแหละจะต้องออกมายอมรับหรือขอโทษอะไรยังไงเพราะว่ามันก็สุ่มเสี่ยงไปในทางเหมือนกับว่าเขานำเสนอข้อมูลแล้วทำให้เกิดความเกลียดชังได้นะแล้วก็ผมไม่รู้ว่าทางทีมปลดเนี่ยเขาจะตัดสินใจทำยังไงแต่ว่ามีคนถามไปแล้วพี่ปลดก็ออกมาบอกว่าเขาก็ไม่ถือสาคือประมาณว่าเขาไม่ฟ้องหรอกต่อให้แบบว่าบางข้อมูลบางข่าวเนี่ยมันอาจจะผิดไปก็คือเรียกว่าก็พูดคุยแก้ประเด็นกันไปเป็นประเด็นทำคลิปตอบโต้อะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือส่วนของมุมของคุณโอคารุโตะคุงก็อาจจะต้องไปดูการนำเสนอเพิ่มเติมว่าดีเทลตรงไหนเนี่ยมันผิดพลาดซึ่งผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดแบบด้วยเหตุจงใจนะเพราะว่าหลากหลายอย่างก็คือเป็นเรียกว่ากับดักอะที่เขาปั่นทิ้งเอาไว้อะคนภายนอกถ้าไม่รู้จักเลยมันก็ไม่รู้ไงว่าไอ้เหี้ยจะรู้ได้ไงว่ามึงเป็นเพื่อนกันคุยกันแบบนี้ใครมันจะทำอะไรแบบนี้วะแต่ว่ามันมีกลุ่มคนแบบนี้แม่งทำเล่นกันอยู่แล้วคนข้างนอกก็หยิบมาใช้เป็น material ซึ่งโอเคผมว่าเป็นหน้าที่ของคุณโอคารุโตะคุงในฝั่งของข่าวปลดเนี่ยผมมี3ประเด็นแรกคือเรื่องของวิธีการนำเสนอคือผมไม่ได้จะเป็นคนมาบอกว่าผมอยากจะเสนอว่าข่าวปลดจะต้องเสนอแบบไหนดีหรือไม่ดีแต่ในมุมมองของคนที่ติดตามรอดูคนเคลียร์ปัญหาเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่าพอคลิปมันระเบิดปุ๊บอะคนมันเดือดใช่ไหมคนมันอยากจะด่ามาทำไมมันไปทำแบบนั้นกับคนนั้นทำไมมึงไปทำแบบนี้กับคนนี้แต่วิธีการตอบโต้ของปลดก็คือเขาก็เป็นตัวของตัวเองก็คือปล่อยให้ไอโดมันรันฟังแล้วก็คือกูมาฟังช่วงแรกๆแล้วกูฟังได้ไม่นานกูต้องไปทำอย่างอื่นแล้วก็มีงานต้องทำก็ไม่สามารถฟังได้หมดผมคิดว่าถ้าผมเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าอันนี้มันเรื่องใหญ่ถ้าเกิดว่าเราชี้แจงให้มันเข้าประเด็นเลยเนี่ยมันอาจจะได้คะแนนหรือว่าเปลี่ยนความคิดคนได้ฉับไวมากกว่าคนเข้าถึงได้มากกว่าแต่พอเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองเขาจะเสนอแบบนี้นะแล้วก็แต่ละประเด็นก็คืออาจจะแบบมีการหัวเราะเยาะเย้ยโอ้โหมึงอย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอคือในมุมของสังคมข่าวปลดเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจกันไอคนที่มันดูข่าวปลดมานานแต่ว่าคนภายนอกที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแต้มบวกในมุมมองของวิธีการนำเสนอหรือวิธีการตอบโต้ของข่าวปลดและอีกจุดหนึ่งก็คือบางมุมเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการกระทำกับน้องริลใช่ไหมเขาชื่อน้องอะไรนะน้องลินเหรอแล้วก็น้องริวเกมเมอร์เท่าที่เห็นใน YouTube ชื่อช่องชื่อนี้หรือประเด็นของ Human Zoo แม้มันจะเป็นความจริงที่เขายอมรับเนี่ยแต่ผมไม่เห็นการสะท้อนตัวเองว่าเฮ้ยแต่ว่าผมว่าอันนี้มันเกินเส้นไปนะมันน่าเกลียดผมขอโทษอันนี้ผมผิดผมไม่เห็นในมุมของการรู้สึกผิดหรือพยายามจะเปลี่ยนแปลงเรื่องบางเรื่องที่มันดูเหมือนจะเกินเส้นเกินไปก็คือกลายเป็นว่าก็กูปั่นอ่ะกูยอมรับอ่ะแล้วมึงรับไม่ได้ก็คือเป็นปัญหาของมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตัวตนเขาก็ตัวตนนึงแต่ว่าพอสื่อสารกับคนวงกว้างอย่างเช่นกรณีนี้เนี่ยมันไปเรื่องกว้างแล้วเนี่ยผมแค่มองว่าสื่อสารแบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับทางปลดเพราะว่าคนมันฟังยากทีนี้คุณจะไปว่ามึงสมาธิสั้นไหมมึงไม่ฟังให้หมด10ชั่วโมงไอ้เหี้ยใครมันจะไปฟัง10ชั่วโมงผ่านฟังคือไอ้ตรงเนี้ยมันไม่สามารถใช้กับทุกคนได้อันนี้คือเรื่องแรกคือวิธีการตอบโต้เรื่องที่2อันนี้คล้ายๆพี่บ่วงคือการปั่นเล่นของทีมและหลายๆคนไม่ใช่แค่พี่ปลดนะแต่มันก็มีหลายคนมีหลายตัวละครเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมไม่ได้ตีขุมว่าทุกคนทำเหมือนกันนะแต่ละคนก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ตัวเองเล่นเกินเส้นไปอย่างกรณีของเบสเนี่ยที่คุยกับน้อง Real Gamer ผมดูแค่ท่อนนั้นผมดูเฉพาะข่าวนี้แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยอันเนี้ยมันคือการปั่นและเล่นที่เกินเส้นไปในฐานะของคุณเป็นทีมผู้ชาย 3-4 คน
แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะหัวรุนแรงโมโหอะไรอย่างเงี้ยมีประเด็นเรื่องอื่นไปด่าพี่เขาแล้วพี่เชิญมาชวนออกรายการแล้วผมได้ยินประมาณว่าแบบทำไมน้องเปิดรายการมาไม่ขอโทษก่อนเหรออะไรเงี้ยคือในมุมเบสอาจจะบอกว่าเล่นแต่ไอ้เชี่ยคนอื่นมันไม่รู้เว้ยแล้วยิ่งมึงเป็นน้องผู้หญิงคนเดียวที่มึงกำลังโดนคนลุมอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนกับมึงโดนลุมโดนรังแกในระดับหนึ่งแล้วก็มีคำพูดประมาณว่าแบบถ้าอย่างนั้นตบหน้าตัวเองนี่ตบหน้าแบบว่าอยากตบเบสใช่ไหมน้องตบหน้าตัวเองคืนหรือว่าจะให้พี่ตบแทนอะไรเงี้ยเล่นหรือไม่เล่นไม่รู้แต่ผมว่าพอมันเป็นวงนอกคนในสังคมตัวเองผมว่าโคตรเกินไปเยอะแล้วพอมึงเล่นเกินไปมากๆเนี่ยอย่างที่พี่บ่งบอกพอมึงดีเซนสุดท้ายมึงเล่นแล้วมันยิ่งมันเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีอีกหลากหลายครั้งอ่ะที่มันเล่นแล้วมันเกินเส้นของคำว่ากฎหมายไปแล้วผมไม่ได้พูดถึงแค่ศีลธรรมนะแต่คือมันผิดกฎหมายแล้วมันก็จะเป็นตราหรือว่าเป็นจุดแผลที่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกินของคำว่าเล่นการเล่นปั่นการเล่นปลดแต่ว่าอาจจะโดนฟ้องร้องกันเลยก็ได้มันมีทีนี้พอการชี้แจงเราเห็นแต่การตอบโต้แบบเยาะเย้ยเนี่ยแม้ทางฝั่งโอคารุโตะคงจะไม่ได้นำเสนอข้อมูลถูกหมดเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกของคนชมมันรู้สึกว่าไอ้เชี่ยคนแบบนี้มันอันตรายว่ะมันไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ๆมึงเข้าไหมในมุมของกูนะประเด็นที่3คืออยากจะชี้แจงโดยภาพรวมว่าสังคมของปลดเนี่ยมันมีหลากหลายแล้วปลดเนี่ยมันอยู่กับสังคมไทยมานานคือในที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็เห็นปลดเนี่ยไปเล่นคนใหญ่ๆบ้างเข้าไปในวงการเมืองบ้างหรือว่าเซเลบริตี้ดาราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายครั้งที่สังคมมันเฮโลไปด้วยมันก็มีหลายครั้งที่สังคมเห็นด้วยแต่ว่าทุกการกระทำแบบนี้มันไม่สามารถเอาไปใช้กับทุกๆคนในสังคมได้ในมุมผมซึ่งอันเนี้ยผมจะมาถามพี่บุ๋มเพราะผมไม่รู้ว่ามันแฟร์ไหมการที่มึงแบบว่าใช้เทคนิคการปั่นการกดดันการเล่นข่าวปลอมเงี้ยพอไปทำกับคนที่แบบอาจจะเป็นคนตัวสูงคนมีอำนาจอะไรเงี้ยสังคมมันโอเคไงเฮ้ยสมมุติมึงไปเล่นคนที่สังคมไม่ชอบพี่ศรีสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยสังคมแบบเฮ้ยเล่นเลยแต่พอมึงมาเล่นกับคนตัวเล็กๆน้องรุ่นน้องอะไรเงี้ยสังคมต่อต้านคำถามผมคือว่าไอการปั่นล้อเยาะเย้ยอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นความผิดที่การกระทำหรือมันเป็นเรื่องของเป้าหมายที่มึงเลือกทำวะมันจะต้องคิดยังไงเรื่องนี้พี่บวงคือสำหรับผมผมขีดเส้นค่อนข้างชัดนะผมว่าเรื่องเนี้ยผมคิดว่าการแซะการล้อเป็นเรื่องที่ทำได้ ไม่ว่าจะกับคนดังหรือกับคนตัวเล็กๆแต่ว่าการปั่นไม่ควรทำปั่นหมายถึงแบบสร้างเฟกนิวนึกออกไหมมันคนละเรื่องกับแซะกับล้อแล้วอย่างผมพูดตามตรงผมก็แซะกับล้อผมไม่เห็นคนแบบว่าข้างอะไรสักอย่างจนแบบว่าแม่งเสียการเสียงานแม่งเสียเงินเสียความสัมพันธ์ผมก็มีแซะเวลาผมพูดว่าแบบเฮ้ยเชื่อมึงไปเชื่อเรื่องแบบนี้ได้มันมีล้อแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้สร้างอะไรที่มันเป็นการหลอกลวงขึ้นมาอีกนึกออกปะแต่ผมมองว่าการปั่นแม่งคือการสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาใหม่เป็นข้อมูลชุดใหม่ขึ้นมาที่มันเป็นการหลอกลวงแล้วพอมันเป็นการหลอกลวงมันก็อย่างที่ผมบอกคือไอ้เชี่ยปัจจุบันเฟกนิวมันยังมีไม่พอเหรอวะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันนั่นแหละมันไม่โอเคผมค่อนข้างเห็นด้วยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือความรู้สึกของผมที่ดูปรากฏการณ์นี้แล้วมันก็เข้ามาตีกันในกรุ๊ปบิ๊กบวงในอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเรียกว่าผมก็ต้องจัดการกรุ๊ปอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะซึ่งผมไม่อยากให้มันเลอะเทอะเละเทะมากเกินไปแต่ก็อยากให้ผู้คนมันยังคุยกันได้แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้แล้วผมก็ไม่อยากจะพูดในตอนนี้แต่ว่าก่อนเปิดไลฟ์เนี่ยคุยกับพี่บวงแล้วพี่บวงคิดว่าในเมื่อมันมาคุยถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะคุยให้มันเคลียร์ไปเลยซึ่งมันยังอยู่ในเรื่องที่2อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องที่เกิดกับผมเองอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีในโอคารุโตะคุงแล้วแต่มันเป็นเรื่องของพี่บิ๊กกับในข่าวปลดผมต้องเป็นคนเล่าไหมหรือพี่บวงคนเล่ามันจะแฟร์กว่ามันต้องให้ใครเล่าเรื่องนี้ผมเล่าให้ฟังก็ได้เพราะว่าอันนี้นะไม่ใช่เรื่องของผมนะเรื่องของพี่บิ๊กแต่ผมฟังแล้วผมยังโมโหแทนเลยมันก็เกิดขึ้นประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วเหรอตอนนั้นมีคนทักมาหาผมบอกว่าเฮ้ยพี่เห็นไหมที่แบบว่าข่าวปลดเขาไลฟ์แล้วก็พูดถึงพี่บิ๊กเสียหายตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยใช่เหรอวะมันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะพี่บิ๊กก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปรากฏว่าเข้าไปดูผมดูได้แค่แป๊บเดียวเองแต่ว่าผมจำได้ว่าคือเขาพูดถึงพี่บิ๊กแบบค่อนข้างแย่แบบมีด่าหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ว่าที่ทำให้ผมโมโหเลยนะก็คือพูดประมาณว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปร้านน้องชายพี่บิ๊กเลยดีกว่าอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
อยู่เนี่ยไปเจอกัน BTS ตรงเนี้ยนึกออกปะอันเนี้ยมันคือการปั่นมันไม่ใช่การแซะหรือการล้อนี่แหละที่ผมพูดถึงเนี่ยความปั่นเนี่ยมันแบบมันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่เป็นความจริง แล้วคนมันแยกไม่ออกพอมันไม่เป็นความจริงอ่ะคนมันแยกไม่ออกนึกออกปะคือผมไม่รู้นะว่าคุณตั้งใจยังไงมันไม่มีใครรู้เว้ยแต่พอมันไม่มีใครรู้ถ้าคนฟังมันก็ไม่รู้แล้วมันคิดว่าคุณจะไปจริงคุณจะไปสร้างปัญหาจริงๆแล้วเขามาจริงๆแบบนี้คือทำยังไงวะซึ่งอันนี้ผมพูดตามตรงนะผมกับพี่บิ๊กอะคุยกับเบสแล้วพยายามคุยกันซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่ามันไม่เรียกว่าการปรับความเข้าใจ แต่มันเรียกว่าการอธิบายให้เบสเข้าใจว่าเฮ้ยเบสขอโทษพวกผมเนี่ยพวกผมรับไว้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยคือการกระทำของเบสมันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็คือมันก็ต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ต้องมายุ่งกันคือผมพูดตรงๆว่าคนเราเนี่ยแม่งเหยียดกันด้วยทุกอย่างอย่างเรื่องของพฤติกรรมอย่างเรื่องของฐานะอย่างเรื่องของชาติพันธุ์ คุณเห็นกลุ่มคนที่แม่งมีฐานะร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็เหยียดคนยากจนว่าแบบเฮ้ยมึงเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือคนยากจนแม่งแม้แต่คนยากจนมันก็เหยียดคนมีฐานะว่ามึงเป็นผู้ดีตีนแดงมึงทำตัวไฮโซมึงทำตัวหรูหรามึงต้องมีระเบียบวินัยนู่นนี่นั่นพวกกูนี่แม่งเลียวคือคนแม่งเหยียดกันได้หมดแล้วกลุ่มข่าวปลดกับกลุ่มบิ๊กบวงเนี่ยแม่งก็เหยียดกันไปมาคือกลุ่มข่าวปลดแม่งก็แซวบิ๊กบวงว่าโอเค เป็นกลุ่มที่แบบทำตัวเป็นประชาชนแล้วกลุ่มบิ๊กบวงมันก็เหยียดกลุ่มข่าวปลดว่าเป็นขยะผมพูดตามตรงนะว่าไอ้เชี่ยมันไม่สมควรทั้งคู่นะผมไม่เห็นด้วยกับการที่ไปนั่งเหยียดไปนั่งเหมารวมผมย้ำอยู่เสมอว่าคนเราแม่งควรดูที่การกระทำแล้วก็ใช้เหตุผลเราควรที่จะลดเรื่องอารมณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมนุษย์เราจะเป็นสัตว์เรามีจิตใจอ่ะเราก็พยายามลดให้มากที่สุดผมอยากจะอธิบายถึงเรื่องที่ว่าคุยกับเบสเพิ่มนิดนึง คือเบสเขาก็พูดตรงๆว่าเขาขอโทษว่าเขาเล่นล้ำเส้นเกินไปจริงๆตอนที่ผมคุยกับเขาคำแรกเขาก็บอกเขาขอโทษเลยแต่ว่าเนี่ยผมรู้ว่าเบสฟังคลิปนี้อยู่แล้วผมก็อยากจะย้ำให้ฟังว่าก็พอมันปั่นผมไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงเลยกับคำพูดที่ว่าเบสบอกว่าเบสเห็นผมเป็นพี่เนี่ยเบสบอกว่าอันนั้นเนี่ยผมขอโทษและล้ำเส้นไปเนี่ย ผมพูดตามตรงนะว่าผมยินดีที่จะรับเอาไว้แล้วผมหวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่เบสต้องการจะพูดกับผมกับบิ๊กจริงๆแต่ว่าผมไม่รู้เลยว่าแม่งจริงหรือเปล่าแล้วแม่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเศร้าเพราะว่าผมยืนยันตรงนี้ได้เลยว่าสิ่งที่ผมเห็นในตัวเบสมันคือของจริงนะผมว่าเบสเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ดีได้แล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งกับเบสเหมือนเดิมที่ผมพูดไปว่าคำขอโทษมันสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่คุณทำพลาดไปที่มันล้ำเส้นไปมันคืออะไรและในอนาคตคุณจะเปลี่ยนแปลงมันไหมคือผมพูดตามตรงว่าคนเราแม่งไม่ใช่คนดีตั้งแต่เกิดและแม่งก็ไม่ใช่คนชั่วตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนได้ผมไม่ได้อยากจะให้โอกาสหรือไม่ได้อยากจะตัดโอกาสใครผมไม่มีสิทธิ์แต่ผมแค่เข้าใจธรรมชาติของคนว่าคนเรามันก็เปลี่ยนกันได้มันเปลี่ยนดีขึ้นได้มันเปลี่ยนแย่ลงได้ผมว่าถ้าสมมุติว่าเรามีความต้องการที่จะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นแม่งก็ไม่ใช่เรื่องแย่มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามย้ำอีกครั้งผมไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยมึงเป็นคนแบบนี้มึงคุกคีกับคนแบบนี้มึงมันขยะมันไม่ใช่เว้ยไม่อย่างนั้นคือคนแม่งก็ไม่ต้องมีโอกาสที่จะพัฒนาอะไรกันแล้วเหรอแล้วก็อยากจะย้ำให้เข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นผลจากการปั่นที่มันค่อนข้างรุนแรงคืออย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่เรื่องของผมด้วยซ้ำแต่ผมฟังแล้วผมยังโมโหแทนพี่บิ๊กเลยเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะมาทำอะไรสุดท้ายเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยเฉลยว่านี่แค่นัดไปกินข้าวกันแต่ว่าคนฟังมันไม่รู้นึกออกไหมคนฟังมันไม่รู้ว่าคุณจะมากินข้าวมาถึงคุณจะมาทำลายข้าวของไหมหรือว่าคุณอาจจะคิดว่ามากินข้าวแต่คนที่มากับคุณเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่ามันก็มีคนที่มาคุยกับพี่บิ๊กโดยตรงที่ไม่ใช่เบสนะแล้วมันก็แสดงท่าทีว่ามันไม่ได้ชอบพี่บิ๊กนึกออกปะแล้วถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กนั่งอยู่ในร้านแล้วคนนั้นแม่งเดินมาพี่บิ๊กจะต้องทำยังไงวะผมต้องทำไงแล้วตรงนั้นแม่งไม่ใช่แค่ร้านของน้องพี่บิ๊กเว้ยอาม่าพี่บิ๊กป่วยก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันเป็นเวิร์กของญาติเขาก็อยู่ตรงนั้นลูกเด็กเล็กแดงก็อยู่ตรงนั้น
ถ้าสมมุติว่าแม่งมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบจากคำแค่ว่าเฮ้ยผมพูดเล่นหรือผมปั่นนึกออกใช่ปะคือผมไม่ได้อยากจะเป็นตำรวจตรวจศีลธรรมแล้วก็แบบเฮ้ยพวกมึงสนุกกันไม่ได้มึงห้ามแซะอะไรเงี้ยคือไอเรื่องของวาทศิลป์การพูดแซะการพูดแซวให้มันเกิดเอฟเฟกต์การตลกในมุมของคอมเมดี้เนี่ยผมเข้าใจเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ความสามารถนี้ในการหากินผมไม่เถียงเลยว่าแม่งอาจจะมีผลกระทบที่มันทำให้คนมันรู้สึกว่าเฮ้ยมึงจะแซะทำไมวะแต่ผมพูดตามตรงว่าผมคิดว่ามันยังอยู่ในขอบเขตแล้วแม่งไม่เหมือนการปั่นเว้ยอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแทนพี่บิ๊กส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะย้ำการมานั่งเหมารวมและเหยียดกันเพราะว่ามันกระทบกับทุกคนมันกระทบกับการที่พอเหมารวมเนี่ยผมกับพี่บิ๊กเป็นแอดมินกลุ่มบิ๊กบ่วงคือเราก็แบนทุกคนที่แม่งทำผิดละเมิดกลุ่มอะแต่มันกลายเป็นว่าพอเราไปแบนคนของข่าวปลดเนี่ยไอคนในข่าวปลดนี่ผมไม่ได้พูดถึงแอดมินข่าวปลดหรือตัวข่าวปลดนะคนของข่าวปลดเนี่ยแม่งก็จะใช้เหมารวมแล้วว่าแบบอ๋อเพราะพวกกูเป็นข่าวปลดเหรอมึงเลยแบนไม่ใช่เว้ยผมอธิบายไปแล้วว่ากฎมันก็คือกฎก็ใครทำผิดกฎผมก็แบนผมไม่สนหรอกว่าแม่งเป็นข่าวปลดผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอยู่กลุ่มข่าวปลดหรือเปล่าตอนผมกดแบนตอนผมกดลบคอมเมนต์น่ะมันแค่นั้นเว้ยว่าคุณพิมพ์อะไรที่มันไม่ดีอ่ะผมก็แค่แบนแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอยากจะให้คุณเข้าใจถึงความเป็นจริงว่าคนเราแม่งก็มีความสามารถของมนุษย์เนี่ยแหละผมกับพี่บิ๊กอ่ะแม่งพูดตรงๆว่าไม่ได้มีเวลา24ชั่วโมงทุกวินาทีที่แม่งจะมาดูว่าใครแม่งโพสต์ข้อความเหี้ยๆอะไรที่แม่งไม่ได้กั่นมาจากสมองคือถ้าผมเห็นหรือพี่บิ๊กเห็นน่ะผมก็จะแบนพี่บิ๊กก็จะแบนแต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยคุณก็ช่วยกันดิคุณก็ส่งรีพอร์ตมาดิไม่ใช่ไปแคปประจานแล้วแบบเนี่ยไอ้เชี่ยบิ๊กกับบวกแม่งไม่เห็นแบนเลยเนี่ยแม่งล้อพ่อล้อแม่เพื่อนกูคุณก็แคปให้ประจานอย่างนั้นนะแต่คุณก็ไม่ทำอะไรเฮ้ยแบบนั้นน่ะมันก็ต้องมานั่งนึกนิดนึงว่าแบบมนุษย์เราแม่งขอบเขตมันจะทำอะไรได้บ้างซึ่งตรงนี้ผมพูดตามตรงว่าผมคิดว่าเดี๋ยวแม่งผมกับพี่บิ๊กก็ต้องเทคแอคชั่นว่ามันต้องปรับเปลี่ยนกลุ่มมากกว่านี้ไหมจากกลุ่มที่แม่งเป็นกลุ่มพับบิกแม่งก็อาจจะต้องปิดเป็นกลุ่ม private ไหมแล้วก็คัดคนไปเลยคือผมกับพี่บิ๊กพูดตามตรงว่าtake responsibility นะคือเรารับผิดชอบนะเราอาจจะนาอีฟเกินไปเราอาจจะใส่ซื่อเกินไปเราอาจจะให้ค่าสมองของคนในอินเทอร์เน็ตมากเกินไปว่าเรามีกลุ่มตรงนี้แม่งมาแชร์ข่าวสารกันมาพูดคุยตลกกันแล้วแม่งก็จะเป็นอย่างที่เราหวังว่าไอเชี่ยคนเราแม่งแบ่งไม่ได้เว้ยแม่งมึงจะเป็นใครมึงจะชอบดูข่าวปลดมึงก็ชอบดูผมมึงก็ชอบดูพี่บิ๊กหรือมึงก็ชอบดูใครมึงทำตัวอย่างเงี้ยถ้าคุณจะด่าคนอื่นว่าสว่าคุณก็ต้องมองตัวเองในกระจกสักนิดนึงว่าการกระทำของคุณแม่งไม่ต่างกับเขาอันนี้ในมุมของผมพี่บิ๊กว่าไงผมขอเติมสถานการณ์ที่พี่บ่วงเล่ามาสักนิดนึงเพื่อให้เข้าใจบริบทว่าผมไม่ได้สนิทกับเบสเหมือนที่พี่บ่วงสนิทแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องจากกลุ่มเก่าบิ๊กบ่วงกลุ่มแรกที่มันไป 70,000 กว่าเมมเบอร์คือตอนนั้นโอ้โหเชี่ยวันหนึ่งแม่งเป็น100โพสต์คอมเมนต์แม่งหลายพันกูบอกเลยคือคนมันแชร์กันเยอะมากเว้ยแล้วมันเป็นปัญหาเพราะว่าเบสกับเหล่าลูกสมุนเขาเนี่ยชื่อก็คือเบนซ์เนี่ยพูดตรงๆชื่อแม่งเห็นอยู่แล้วเบสเบนซ์เนี่ยก็เข้ามาปั่นกันอยู่ข้างในเนี่ยมาเล่นสนุกซึ่งผมเข้าใจเบสผมไม่มีปัญหาแต่ว่าพอปั่นเยอะๆคนในคอมมูมันอยู่ไม่ได้มันก็ส่งอินบ็อกซ์มาหากูวันละ 4-50 อันบอกพี่แบบนี้ผมอยู่กันไม่ได้นะพี่จะปล่อยให้คนเขาทำแบบนี้กันเลยผมก็ต้องทำการลบอันไหนที่ผมคิดว่าเบสเล่นแล้วสนุกตลกผมก็เอาแปะเอาไว้ผมไม่ได้ลบทุกอันแต่ว่ามันมีหลายอันที่มันโดนลบแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะว่าไอ้พวกเนี้ยพอแม่งโดนลบปุ๊บแม่งทำใจไม่ได้แม่งแค้นแม่งก็ยิ่งโมโหกลายไปว่ามันก็คือเกิดเป็นไลฟ์หนึ่งที่เบสเนี่ยเอาเข้าไปพูดว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งเซนซิทีฟว่าบิ๊กบ่วงอะไรมาเนี่ยเฮียแล้วไลฟ์นั้นผมก็ไม่ได้เข้าไปดูมีคนตัดมาให้ผมดูผมเห็นโดด่าแม่ผมเยอะมากตัวผมเองและพี่บ่วงทั้งคู่เนี่ยแม้เราจะดูอะไรมาเยอะกูยังดูไม่ออกเลยว่ามึงปั่นหรือมึงเล่นหรือมึงอะไรแต่ว่าอย่างแรกคือกูเห็นว่ามึงไม่พอใจกูมากๆที่โดนลบโพสต์โดนลบคอมเมนต์อะไรแบบนั้นแล้วพอสุดท้ายไปเป็นว่าโดนเรียกระดมพลให้มาบุกที่ร้านเนี่ยในมุมผมคุณจะให้ผมทำยังไงผมมองคิดไปนะว่าเฮ้ยมึงจะแค่พูดเล่นเหรอวะมึงมาจริงป่าววะแต่ว่าในเนี้ยคือด่าแม่กูเละกันเละแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นี่ผมมองว่าถ้าคุณมีปัญหากับผมคุณก็พูดคุยกับผมตรงๆอันนี้
เส้นนี้ปล่อยวางให้ค่อนข้างไกลแต่ถ้ามายุ่งกับครอบครัวอันนี้สำหรับผมนี่คือโคตรเกินเส้นอาม่าผมเป็นอัมพาตนอนอยู่ญาติผู้ใหญ่ผมดูแลอยู่น้องชายผมเพิ่งเปิดร้านมึงทำแบบนี้มึงจะให้กูแบบว่าระเบิดตัวเองตายเข้าไปใส่กับมึงถ้าเกิดว่ากูเจอพวกมึงเดินมา 4-5 คนในความรู้สึกของผมตอนที่ฟังไลฟ์เนี่ยตัวเองโดนด่าแม่แล้วคุณจะมาบุกที่ร้านผมไม่รู้จะทำยังไงเลยเพราะว่าในใจนึงผมคิดว่าผมต้องโทรไปบอกให้ญาติและน้องชายผมเตรียมรับมือไหมผมคิดอยู่สักพักนึงผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มาก็คืออะไรก็คือมึงปั่นกูแล้วน้องกูกับญาติกูต้องมานั่งระวังว่าจะมีคนมาบุกร้านใครวะเนี่ยใครจะมาบุกวะพอผมมองว่าตัวเองเป็นปัญหาที่จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยจะต้องเดือดร้อนเนี่ยมันมีช่วงเวลาของความฟีลขาดเลยซึ่งผมเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นได้ด้วยอย่างเช่นน้องริวเกมเมอร์ที่อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงเป็นโวกหรือว่าอาจจะหัวรุนแรงอยากจะตบพี่เบสอะไรเงี้ยมันสามารถลิงก์ได้ว่าขนาดกูโตกว่าน้องเขาเยอะกูยังจะฟีลขาดเลยเพราะว่ามึงเล่นแบบนี้แต่สุดท้ายเขาอาจจะมาหรือไม่ได้มาแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยและรู้สึกว่าเล่นเกินเส้นของพวกเขาเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในใจผมแล้วแต่ผมไม่เคยคุยกับพี่บ่วงเรื่องนี้เลยผมไม่เคยบอกให้พี่บ่วงรู้ผมไม่เคยบอกให้ที่บ้านรู้เลยเพราะว่าแค่บอกมันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วเว้ยสำหรับคนในครอบครัวผมเพิ่งจะมาคุยกับพี่บ่วงก็คือเมื่อมีเหตุการณ์โอคารุโตะคุงนี่แหละแล้วก็เลยบอกพี่บ่วงรู้ว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้พี่บ่วงก็ทราบแล้วก็เลยคุยกันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกับเบสเป็นการส่วนตัวแล้วมีการขอโทษขอโพยกันแล้วผมไม่มีปัญหาย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าให้มันไปถึงขั้นครอบครัวเลยอันนี้ผมขอนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครกับเคสไหนก็ตามมันเกินเส้นไปมากสำหรับผมและผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบสเป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือคอมมูนิตี้ในปลดที่มึงปั่นเล่นแล้วมันมีเด็กเกรียนๆเยอะเหมือนอะไร FC มารีอะไรที่เคยเขาพูดกันมึงคุมคนในคอมมูนยังไงกับการปั่นที่เกินเส้นแล้วบางคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วผมเราต้องระแวงไปนานแค่ไหนเรื่องพวกนี้ผมอยากฝากเอาไว้ว่าการปั่นเล่นการเยาะเย้ยสนุกเนี่ยแม้มันจะไม่ผิดกฎหมายเนี่ยหรืออาจจะผิดศีลธรรมไหมไม่รู้แต่นี่คือความรู้สึกของคนที่เรียกว่าโดนแล้วกันอาจจะไม่ได้โดนเยอะอาจจะไม่ได้โดนจริงแต่มันไม่ใช่คนจำนวนมากที่มันจะเข้าใจการเล่นแบบลึกขนาดนี้ในมุมที่คุณเรียกว่ามันเป็นการเล่นเพราะฉะนั้นก็อยากฝากให้ทางเบสแล้วก็คนที่อยู่ในคอมมูรวมถึงคนที่อาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์นี้เลยอาจจะมีความโมโหมากให้ใจเย็นๆแล้วก็พยายามทบทวนว่าเรากำลังจะเล่นเกินเส้นกันไปแล้วไหมเราจะคุยกันได้ไหมหรือว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยผมไม่อยากให้มันมีเรื่องแล้วผมอยากให้ทุกอย่างมันแฮปปี้ไปอย่างที่มันเคยเป็นนะอันนี้คือในมุมผม